หลายคนอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริงหลังจากมีการแชร์กันนะครับว่าวิธีการดูแท็กซี่มิเตอร์โกงสามารถดูได้อย่างไรในโลกอินเทอร์เน็ตเรื่องนี้จริงหรือไม่และชัวร์หรือไม่ชัวร์ติดตามในช่วงชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพีรพลอนุตตรโสดครับแท็กซี่มิเตอร์เพิ่มความสะดวกการสัญจรในราคาที่เป็นธรรมแต่ก็มีบางคนแชร์กันว่าให้ดูไฟบนมิเตอร์ถ้ากระพริบพร้อมกันทั้ง2 ดวงแสดงว่าโดนโกงมิเตอร์แล้วชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็เป็นประโยชน์และต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับถามพี่โชเฟอร์แท็กซี่ก่อนโกงมิเตอร์มีจริงไหมครับเรื่องโกงมิเตอร์เนี่ยก็น่าจะมีนะครับโกงมิเตอร์เราดูยังไงมันก็ดูที่มิเตอร์ที่มันขึ้นนะมันจะวิ่งเร็วแต่ว่าเรื่องไฟมันไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้ไปถามกันชัดๆที่กรมการขนส่งทางบกถ้าไฟกระพริบ2 ดวงพร้อมกันแสดงว่าโดนโกงแล้วจริงไหมครับอันนี้ไม่จริงบางส่วนต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยรุ่นเดิมรุ่นที่มีใบเสร็จรับเงินเนี่ยเขาจะกระพริบสลับกันแต่รุ่นใหม่ถ้าเกิดแท็กซี่ออกเดินรถแล้วเนี่ยทั้ง2 ส่วนคือส่วนไฟกระพริบเวลากับไฟกระพริบระยะทางจะต้องกระพริบพร้อมกันครับมิเตอร์แท็กซี่มีอยู่3 ช่องคือช่องระยะเวลาช่องระยะทางและช่องค่าโดยสารแบ่งเป็น2 รุ่นคือตั้งแต่4 มกราคม 53เป็นต้นไปนะมิเตอร์ที่ติดในรถแท็กซี่จะเป็นมิเตอร์แบบมีใบเสร็จมีใบเสร็จนะกับก่อนหน้านั้นจะเป็นแบบไม่มีใบเสร็จมิเตอร์รุ่นเก่าที่ไม่มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จถ้าไฟในช่องเวลาและระยะทางกระพริบพร้อมกันก็อาจมีปัญหาจริงๆครับแต่ในจำนวนแท็กซี่ 110,000 คันที่วิ่งในกรุงเทพส่วนใหญ่เป็นมิเตอร์รุ่นใหม่ที่มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จกันแล้วส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหม่เกือบทั้งหมดนะฮะรถที่จดทะเบียนมาประมาณ5 ปีเนี่ยจะต้องมีใบเสร็จรับเงินพร้อมกับมิเตอร์ด้วยรุ่นนี้ไฟแสดงสถานะจะต้องกระพริบพร้อมกันมาที่จุดตรวจสอบมิเตอร์ครับตัวบนนี้คือมิเตอร์รุ่นเก่าตัวล่างคือมิเตอร์รุ่นใหม่เห็นไหมครับว่าไฟของตัวใหม่กระพริบทั้งในช่องเวลาและระยะทางมิเตอร์ทุกตัวก่อนใช้ต้องมาให้ตรวจที่นี่หากผ่านก็จะปั๊มตะกั่วป้องกันการแอบเปิดแก้เองในภายหลังมิเตอร์เนี่ยโดยปกติแล้วเรามีการซีลตะกั่วคือห้ามเข้าไปแก้ไขวงจรภายในตัวเครื่องนะอันนี้เป็นการป้องกันในระดับหนึ่งแล้วส่วนเทคนิคอื่นๆที่เขาเอามาใช้น่ะต้องอาศัยการตรวจสอบเช่นการเปลี่ยนขนาดล้อยางให้เล็กลงหรือรวมทั้งการติดตั้งสวิตช์ที่มีคลื่นไปรบกวนการทำงานมิเตอร์อันนี้คงมองเห็นด้วยการสังเกตได้ยากว่าเขาต้องแอบต้องซ่อนแต่สิ่งต่างๆที่ผมเรียนเนี่ยถ้าเกิดมาตรวจสอบที่ในช่างตรวจสภาพรถถ้าพบเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับในการไปแก้ไขดัดแปลงที่ศูนย์ตรวจสภาพมีเครื่องมือตรวจว่าแท็กซี่ยังคิดเงินถูกไหมโดยจะให้มาจอดบนล้อจำลองการแล่นแล้วเทียบกันว่ามิเตอร์แสดงราคาตรงกับมาตรฐานหรือไม่แท็กซี่ใหม่จะต้องมาตรวจสภาพปีละ2 ครั้งรถเก่าเกิน7 ปีปีละ3 ครั้งโกงมิเตอร์โทษปรับ 1,000 บาทหากผิดซ้ำอาจพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับได้ครับสำหรับคนที่กังวลต่อไปนี้คือวิธีสังเกตแท็กซี่ที่ส่อแววโกงมิเตอร์ครับเวลาขึ้นแท็กซี่เนี่ยคนต้องสังเกตตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับว่าบัตรติดหน้ารถตรงกับบุคลิกลักษณะหรือตัวตนของคนขับหรือไม่ดูการซีลตะกั่วทั้ง2 ข้างของมิเตอร์มีกทย่อเขาเรียกกทย่อที่ติดประตูหลังทั้ง2 ข้างครับแล้วก็มีตารางค่าโดยสารซึ่งเอาไว้เปรียบเทียบดูค่าโดยสารกับมิเตอร์กับระยะทางจริงนอกจากนั้นก็ควรดูอากัปกิริยาของคนขับว่ามีการไปสัมผัสปุ่มแปลกๆที่ไม่ควรจะต้องสัมผัสหรือเปล่าสรุปแล้วแท็กซี่โกงมิเตอร์มีจริงแต่ควรมองให้ถูกจุดดังนั้นที่แชร์กันให้ดูไฟกระพริบนั้นเป็นอย่างไรครับเรื่องนี้ไม่เป็นปัจจุบันแล้วไม่ควรแชร์ต่อครับทางผู้โดยสารและคนขับแท็กซี่จะต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของรถสาธารณะที่ดีที่สุดครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์